สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องปัดสเก็ตเตอร์มากันตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่เป็นวันหยุดยาวเนอะก็วันนี้เราจะออกมาขี่รถเล่นกันเพราะว่าเดี๋ยวผมกับครอบครัวจะไปต่างจังหวัดกันก็เลยถือโอกาสเช้าวันเสาร์ตื่นแต่เช้ามาขี่รถเล่นกันจะมาลองนี่ด้วยแหละผมอยากมาลองใหม่ผมซื้อไอตัวเดดแคทมาใส่นี่เดดแคทเป็นไงหรอเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะเดดแคทไอตัวเดดแคทเนี่ยมันก็เป็นฟู่ๆเอาไว้ติดไมค์นี่แหละถ้ากลับไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆผมที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จะพบว่าถ้าขี่เร็วๆนะก็จะมีเสียงลมแทรกเข้ามาไอตัวเดดแคทเนี่ยไอฟู่ๆตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวดักเสียงลมไม่ให้เข้ามาในไมค์แต่ว่าเสียงพูดเสียงอะไรเนี่ยก็ยังเสียงปกติเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าเสียงลมมันเข้าไหมล่ะอย่างเงี้ยมีเสียงลมเข้าไหมครับ ก็ยังขี่ไม่เร็วพอนะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนิดนึงกันวันนี้ผมจะไปกินกาแฟสตาร์บัคที่อยู่ตรงเลยธรรมศาสตร์รังสิตไปนิดนึงจะเป็นสาขานี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูจะเป็นสาขานี้ก็เป็นสาขาที่ผมชอบไปเพราะว่ามันบางทีก็ไม่อยากเข้าเมืองไงโอ้สมเป็นวันหยุดยาวรถติดแล้วเนี่ยอุ้ยตกใจมาเลยลูกพี่เป็นวันหยุดยาวเนี่ยมารถเริ่มติดแล้วคนเริ่มออกต่างจังหวัดแล้ววันนี้ผมก็ได้ออกต่างจังหวัดนะแต่ว่าผมจะออกช้าหน่อยผมเปลี่ยนใจดีกว่าไหมเนี่ยเหมือนรถติดยาวเลยเป็นสตาร์บัคสาขาอื่นดีกว่าเปลี่ยนใจโอ้รถติดยาวเลยเปลี่ยนไม่รู้ติดถึงไหนด้วยนะเนี่ยคล้ายๆคนอั้นมาจากสงกรานต์ไงสงกรานต์ก็ไม่ได้กลับบ้านวันนู้นวันนี้ก็ไม่ได้หยุดยาวตอนนี้มันก็เป็นหยุดยาว3 วันคนก็เลยออกจากกรุงเทพกันผมว่านะเดี๋ยวดูกันโอ้โคตรติดไปงั้นเราเปลี่ยนสตาร์บัคไปสาขาอื่นดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ด้วยนะอันนี้เหมือนจะมันเชิดขึ้นมันอยู่สูงขึ้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่เข้าใจว่าน่าจะสูงขึ้นเห็นวิวชัดขึ้นเห็นทางข้างหน้าชัดขึ้นแทนที่เราจะมาดูหน้าปัดจออะไรเงี้ยก็ไปหากาแฟกินกันหน่อยเนอะเช้าวันเสาร์แล้วเป็นไงกันบ้างช่วงหยุดยาวนี้ไปเที่ยวไหนกันผมถามหลายคนนะช่วงหยุดยาวเพื่อนๆที่ทำงานหรือว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่คุยกันส่วนใหญ่ก็จะพักผ่อนอยู่บ้านกันไปเสียงลมเข้าไหมไม่น่ามีเนาะมันเปลี่ยนหลายอย่างด้วยไงอันนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ถูกไหมเปลี่ยนไม้แล้วนี่ก็ผมก็เปลี่ยนหมวกด้วยใช้เป็นคือผมใช้ตัวนี้เทคตัวคาร์บอน 12K อันนี้เดี๋ยวผมก็จะต่อคิวทำรีวิวให้ชมกันของคิวทำรีวิวเยอะมากแต่ไม่มีเวลาทำเพื่อนๆผมอยากรีวิวตัวเบาะอาคันทาร่าเบาะที่ใส่เส้นได้คงเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตัวนี้เป็นผ้าคันทาร่าผมไปทำร้านเลสไลน์ช็อปอยู่ตรงแถวเส้นเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆศูนย์นี่ศูนย์ยามาฮ่าไรเดอร์ขับนะของเกษตรนวมินทร์ร้านนี้เขาก็มีชื่อแทนว่าทำผ้าเบาะทำเบาะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเขาว่ามีให้เลือกหลายแบบนะเป็นหนังPUหนังสังเคราะห์แต่ผมเลือกผ้าคันทาร่าคือมันเป็นแบบเวลาขับรถไปจอดไหนหรือไปทำอู่ไหนหรือล้างรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ
สิ่งแรกที่เขาจะถามก่อนเลยว่าโหบ่อสวยอะไรอย่างเงี้ยมันสวยจริงเพราะว่ามันเหมือนผ้ากำมะหยี่แต่มันไม่ใช่แล้วก็มันจะดูแบบหรูๆหน่อยอ่ะแล้วผมก็จะสั่งทางร้านเขาให้เดินได้แดงแล้วก็ใส่โลโก้แดงเขาใส่ด้วย6R เนี่ยสวยเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูสวยไหมนี่เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูแล้วผมก็ใส่เบาะเจลด้วยใส่เจลไว้ข้างใต้ก็นั่งนุ่มเลยล่ะไม่ลื่นด้วยโอ้โหแล้วขับเร็วๆหน่อยนะจะได้รู้ว่ามีลมเข้าเปล่าประมาณ101โอ้โหคนเดียวเลยมีเสียงแล้วเข้าไปเพื่อนๆผมต้องเอากลับไปลองฟังเดี๋ยวเราว่าเราจะไปกินสตาร์บัคตรงแถววิภาวดีรังสิตมีสาขาหนึ่งตรงแถวใกล้ๆตึกปตทนะในโตโยต้าบัสนึกออกไหมป่าก็เลยเราไปกันอะไรกันวะCHR เมื่อกี้คนตีนแล้วอันนี้ผมลองเปิดชิลดูนะนี่ลมเข้าเต็มๆดูสิว่าเดทแคททำงานเป็นไงบ้างว่าทำงานแบบตามสมความล่ำลือป่ะมาวันนี้เป็นวันเกิดภรรยาผมด้วยเดี๋ยวผมจะไปซื้อเค้กที่สตาร์บัคให้ภรรยาผมเดี๋ยวแกจะน้อยใจแล้วเปล่าไม่มีเค้กวันเกิดโอ้ลมเต็มอันเนี้ยถ้าเอาอยู่แล้วก็เอาอยู่แล้วแหละเพราะว่าเปิดชิลวิ่ง110เนี่ยเอาอยู่ไหมอย่างเงี้ยดูซิถ้าเอาอยู่ว่าโอ้โหคาราวะราคา89 บาทนี่เดี๋ยวผมว่าก็ไม่น่านะเพราะว่ารู้สึกว่าลมแรงเกินเดี๋ยวผมไปชิลกันลมเข้ามาอย่างนี้อ๋อ
ไม่น่าเข้าเนาะก็แรงกับรถเนี่ยพี่กับรถที่ผมว่าก็ขับรถแบบกว้างๆเลยอะแต่โอ้แต่ข้างในนี้แฉะเลยนะมีสิทธิ์ลื่นไม่รู้ว่ามีน้ำมันอะไรหกอยู่เปล่าก็เบาๆหน่อยนะเพื่อนๆถ้าใครมาใต้นี้ถึงแล้วทุกท่านโอเคมาดูวันนี้มีปาร์ตี้หรือว่ารวมตัวอะไรนะมีทุกคนโซอยู่นั้นเลยเราคงแบบนัดกันไปเที่ยวไหนสักที่แหละโอเคคงรอกันอยู่เราหากาแฟกินภารกิจเสร็จสิ้นแล้วได้เค้กแล้วเค้กฝากภรรยาวันนี้วันเกิดภรรยานะก็เราก็จะกลับบ้านกันเนี่ยฝนก็จะตกแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่าก่อนที่ฝนจะเทลงมาโอเคอันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยก็เดี๋ยวจะรีบตัดต่อคลิปแล้วก็เอาลงให้ดูกันเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเดทแคททำงานดีเป็นไงบ้างก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวบออะคันทาร่านะตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเหมาะสมคุ้มค่าไหมกับการซื้อกับราคา 5,000 บาทนะโอเคฝากกันแล้วก็แชร์ด้วยขอบคุณครับ